สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนวันนี้มาพอกับบ่าวแสงผ้าแสบคือเก้าพี่น้องวันนี้บ่าวแสงเนี่ยปิ้งกบกับตำหมึกแตงมาสู่พี่น้องกินนะพี่น้องปิ้งกบตัวนี้ใหญ่ๆเลยของฝากจากอุบลไม่เท่าหน่อยวันซองมาให้กินนะครับมากินน้ำบ่าวแสงเด้อก่อนจะกินบ่าวแสงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้ำนะครับเด้อแม่พี่ข้าวเหนียวพี่มีด่างพี่ละนะครับมาปิ่งกบหน้านะครับของฝากจากอุบลเซตตี้คักตำหมึกแดงผักแกะมันก็มีหลายอย่างเก่าพี่น้องกล่องสีสันนิดหน่อยแล้วครับร่มแห้งครับฝนตั้งเก่ามากแล้วพี่น้องฝนตั้งเก่ามาแล้วบ่าวแสงอีกกินท่านบ่ออกจากมีเห็บด้วยพี่น้องปิ่งเงี้ยกินหอดแต่จะไม่เล็กหน่อยแม่มันปิ่งให้กินแม่มันปิ่งใส่ห่อเขาไปโรงเรียนนะพี่น้องแต่จะไม่เป็นเล็กหน่อยย้อนอดีตจักหน่อยกันไปบอกกินกบผมก็ขอถอดขออภัยเลยพี่น้องโอ้ลมแรงครับข้าวโอ่งมันเนาะตัดเกล็ดมันก็ได้ยังตกบุ่งครับพี่ต้มแห้งครับพี่น้องร่มแห้งครับเดี๋ยวรอกันพี่น้องสิตกหรือสิแดดบุ๊
เต็มเตียวกวาดบางไงเลยนะครับแม่แซ่บคักบักแตงกับมาจากตะอุบลกบกับมาตะอุบลทำยังไงเลยครับหญิงเดืองเลยขายขายยังไงเลยครับคุยกับตำหมึกแดงสุดยอดเลยตำหมึกแดงอยู่พี่น้องผมก็ตำเองนะครับตำเองกินเองสุดยอดเลยเข้ากันแห้ง
จับครับจับเลย บรรยากาศป่าดังบันคือเก่าเริ่มพัดวีครับต้องใช้บนไตตำหมึกแตงกับแซ่บตึงครบกับแซ่บสุดยอดเด้อครับพี่น้องร่มกับวัดวีฝนกับสิตกอ่ะย่องเบิ้งท่านบ่ก่อนบางไงเด้อ
สุดยอดครับสุดยอดเพชรกับเพชรเอาละครับพี่น้องยิ้มแล้วขอบคุณFC ทุกคนนะครับที่รับส้มบาวแสงโอ้ยลมแห้งครับเดิมจะกดได้กดแช่ขึ้นเก่าแล้วพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้ผมน้ำแน่ขอบคุณครับสวัสดีครับ